สวัสดีครับวันนี้ทางช่องของเรามีสาระดีๆมาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคยครับสัญญาณเตือนโรคมะเร็งที่คุณควรรู้คู่มือทำความเข้าใจโรคมะเร็งหลายชนิดและอาการของโรคมะเร็งหากคุณมีประวัติครอบครัวเป็นโรคมะเร็งคุณอาจอยากตื่นตัวมากกว่าปกติเพราะการที่รู้จักอาการเตือนของโรคมะเร็งนั้นจะป้องกันไม่ให้มะเร็งลุกลามหรือแพร่กระจายมากขึ้นและคุณควรรู้ว่าอาการเหล่านี้สามารถเป็นอาการที่เกิดจากภาวะอื่นๆได้เช่นโรคติดเชื้อหรือปัจจัยภายนอกเป็นต้นโรคมะเร็งแต่ละชนิดและอาการที่พบมีอาการเตือนของโรคมะเร็งได้หลายแบบขึ้นอยู่กับชนิดของโรคมะเร็งที่เป็นหากคุณมีอาการดังต่อไปนี้ควรปรึกษาแพทย์โดยเร็วที่สุดมะเร็งกระเพาะปัสสาวะและมะเร็งที่ไตอาจพบเลือดออกในปัสสาวะมีอาการปัสสาวะแสบขัดหรือปัสสาวะมากกว่าปกติอาการนี้อาจพบได้ในการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะหรือกระเพาะปัสสาวะอักเสบมะเร็งเต้านมคลำพบก้อนมีอาการคันแดงหรือเจ็บบริเวณเต้านมซึ่งไม่ได้เกิดจากการตั้งครรภ์การให้นมบุตรหรือการมีประจำเดือนแต่ก้อนที่คลำได้อาจไม่ใช่ก้อนมะเร็งก็ได้นะครับมะเร็งปากมดลูกเยื่อบุโพรงมดลูกและมดลูกพบเลือดออกระหว่างรอบประจำเดือนมีตกขาวผิดปกติปวดประจำเดือนมากกว่าปกติหรือมีมากกว่าปกติอาการเหล่านี้อาจพบได้ในภาวะเยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่หรือเนื้องอกผังผืดในมดลูกมะเร็งลำไส้ใหญ่พบเลือดออกทางทวารหนักอุจจาระมีเลือดปนหรือมีท้องผูกสลับกับท้องเสียอาการเหล่านี้เป็นอาการเตือนที่ต้องมีการตรวจเพิ่มเติมอย่างรวดเร็วและอาจเป็นอาการจากการอักเสบของลำไส้เรื้อรังมะเร็งกล่องเสียงมีไอเรื้อรังหรือเสียงแหบแต่การมีติ่งเนื้อขึ้นที่กล่องเสียงหรือภาวะไทรอยด์ฮอร์โมนต่ำกว่าปกติก็สามารถทำให้มีอาการนี้ได้เช่นกันมะเร็งเม็ดเลือดขาวซีดอ่อนเพลียน้ำหนักลดติดเชื้อบ่อยเลือดกำเดาไหลปวดกระดูกหรือข้อหรือช้ำง่ายมะเร็งปอดไอเรื้อรังเสมหะมีเลือดปนรู้สึกแน่นหน้าอกหรือเจ็บหน้าอกซึ่งอาการเหล่านี้สามารถเป็นอาการของโรคปอดอักเสบได้เช่นกันมะเร็งต่อมน้ำเหลืองต่อมน้ำเหลืองโตคันผิวหนังเหงื่อออกตอนกลางคืนไข้ไม่ทราบสาเหตุและน้ำหนักลดถือเป็นอาการที่พบในโรคนี้ได้มะเร็งปากและลำคอมีแผลเรื้อรังที่ปากลิ้นหรือคอที่รักษาไม่หายหรือแพทย์ตรวจพบปื้นสีขาวภายในปากแผลและปื้นเหล่านี้อาจเกิดจากการมีระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอความเครียดบาดแผลในปากหรือโรคลำไส้อักเสบมะเร็งรังไข่มักไม่มีอาการจนกระทั่งเข้าสู่ระยะท้ายของโรคอาการที่พบได้คือน้ำหนักลดอ่อนเพลียท้องอืดและปวดท้องมะเร็งตับอ่อนมักไม่มีอาการจนกระทั่งเข้าสู่ระยะท้ายของโรคเช่นกันและเมื่อมีอาการจะพบผิวหนังเป็นสีเหลืองหรือมีอาการปวดท้องในระดับลึกหรือปวดหลังมะเร็งผิวหนังมะเร็งชนิดนี้มักมาด้วยไฝมีการเปลี่ยนสีขนาดรูปร่างหรือเป็นแผลตื้นๆอาจคลำได้ก้อนใต้ผิวหนังที่มีลักษณะเหมือนหูดหรือเป็นแผลเรื้อรังไม่หายมะเร็งกระเพาะอาหารอาจเจียนเป็นเลือดหรือมีอาการอาหารไม่ย่อยและปวดท้องหลังทานข้าวบ่อยๆหรือมีน้ำหนักลดอาการเหล่านี้อาจเป็นอาการของการมีแผลในกระเพาะอาหารได้เช่นกันข้อแนะนำในการป้องกันโรคมะเร็งหากมีประวัติครอบครัวเป็นโรคมะเร็งหรือคุณมีแนวโน้มต่อการเกิดโรคมะเร็งบางชนิดอาจจะต้องระมัดระวังปัจจัยเสี่ยงต่างๆการตื่นตัวการใช้ชีวิตที่ดีต่อสุขภาพสามารถช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งได้ตัวอย่างขั้นตอนที่อาจทำได้เช่นออกกำลังกายสม่ำเสมออย่างน้อยวันละ30นาทีนักวิจัยพบว่าการออกกำลังกายระดับปานกลางสม่ำเสมอสามารถลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งได้อย่างน้อย 30%รับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพและเหมาะสมกับโภชนาการการรับประทานอาหารที่มีเส้นใยอาหารสูงทานเนื้อแดงน้อยและทานผักและผลไม้สดมากๆจะช่วยลดระดับน้ำตาลได้สามารถรับประทานไขมันได้แต่ควรเป็นไขมันชนิดที่ดีเลิกบุหรี่การสูบบุหรี่ทำให้เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็ง 30%
จำกัดปริมาณแอลกอฮอล์การดื่มแอลกอฮอล์ในระดับปานกลางเป็นเรื่องที่ใช้ได้เพราะพบว่าแอลกอฮอล์1แก้วต่อวันสามารถช่วยลดปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพบางอย่างได้ซึ่งรวมถึงลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจอย่างไรก็ตามการดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมากเกินไปอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งเต้านมได้ไม่สูบบุหรี่และดื่มสุราการสูบบุหรี่ร่วมกับดื่มแอลกอฮอล์จะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งช่องปากมะเร็งหลอดอาหารและมะเร็งอื่นๆอย่างมีนัยสำคัญมาตรวจทางนรีเวชสม่ำเสมอซึ่งรวมถึงการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งปากมดลูกและการทำเมมโมแกรมการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกสามารถช่วยลดอัตราการเสียชีวิตของมะเร็งได้หลายชนิดการตรวจเมมโมแกรมควรเริ่มทำเมื่ออายุระหว่าง 35-40 ปีเพื่อเก็บไว้เป็นข้อมูลสำหรับการเปรียบเทียบในอนาคตตรวจเต้านมด้วยตนเองทุกเดือนการตรวจพบก้อนตั้งแต่ระยะแรกจะช่วยเพิ่มโอกาสในการตรวจพบโรคมะเร็งระยะแรกซึ่งมีอัตราการเสียชีวิตน้อยใช้ครีมกันแดดควรใช้ครีมกันแดดที่มี SPF 15 ขึ้นไปทุกครั้งที่ออกกลางแจ้งและหลีกเลี่ยงการอยู่กลางแจ้งในช่วงกลางวันมีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัยใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งยกเว้นว่าคุณมีเพศสัมพันธ์กับคนเดียวและเป็นความสัมพันธ์ระยะยาวผู้หญิงที่เข้ารับการตรวจทางนรีเวชเพื่อตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกและตรวจร่างกายเป็นประจำสามารถลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งปากมดลูกได้อย่างชัดเจนซึ่งมะเร็งชนิดนี้เป็นมะเร็งที่ทำให้ผู้หญิงเสียชีวิตได้มากที่สุดชนิดหนึ่งการศึกษาทางระบาดวิทยาพบว่าความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งปากมดลูกจะเพิ่มขึ้นหากเริ่มมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุน้อยมีคู่นอนหลายคนและมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันบ่อยๆองค์การอาหารและยาได้มีการอนุมัติวัคซีนเพื่อป้องกันเชื้อ HPV และมะเร็งปากมดลูกเพื่อใช้ในผู้หญิงก่อนจะเริ่มมีเพศสัมพันธ์ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ